คนจริงก็ไม่จับเหมือนขับปล่อยพวงมาลัยอ่ะเพื่อให้เด็กไทยใหญ่ได้ออกบวชจึงเข้มงวดบทสวดคำสั่งสอนศึกษาธรรมจันโลงจิตอาวรณ์วินัยก่อนย้อนเชื่อพร้อมศรัทธาตั้งต้นด้วยพิธีโกนเส้นผมคนเฝ้าชมหน้ามนสวมภูษาแห่ขบวนเครื่องไทยยะทานมาท้ายโลกาคราเริ่มสามเณรขอขอบคุณต้มจืดครับและนี่นะครับก็สมพรชื่อรายการเตเฟสกับเตตะวันนะเพราะเนื่องจากที่จริงอ่ะเราต้องไปประเพณีปอยสางรองหรือประเพณีบวชลูกแก้วนะครับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแต่อะไรเนื่องจากวิกฤตฝุ่นที่เชียงใหม่ทำให้เครื่องบินเนี่ยออกทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้าไม่ได้ทำให้เราต้องรอติดอยู่ที่เชียงใหม่เป็นเวลา 7-8 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องออกมาใฝ่หาความรู้เราได้ยินมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเพณีปอยสางรองเนี่ยที่มันอยู่ในที่แม่ฮ่องสอนแล้วมันแพร่ขยายมาถึงเชียงรายเชียงใหม่เลยด้วยแต่ที่วัดที่เรามาดูเนี่ยคือวัดป่าธาราภิรมย์นะครับซึ่งคนเหนือเขาบวชกันยังไงเหมือนที่ผมเคยบวชสมัยม.3 กับสิงโตหรือเปล่าไปดูกันครับสมัยเราบวชตอนที่สวนกุหลาบนะครับเป็นการบวชฤดูร้อนเหมือนกันซึ่งไม่มีการบวชเน้นที่วัดสุทัศน์มานานมากแล้วที่ผมกับสิงโตบวชเป็นเคสพิเศษเลยก็ถือว่าแบบสเปเชียลมากถือเป็นความภูมิใจในรอบกี่สิบปีไม่รู้ที่เป็นการบวชเน้นของวัดสุทัศน์แล้วก็ได้ผลผลิตเป็นเตตะวันและสิงโตปราชญาจนทุกวันนี้ก็คือไปบวชแบบต่างจังหวัดเป็นการบวชแบบ exchange ใช่ก็คือเราบวชที่วัดบวรแล้วเราไป exchange ที่วัดป่านาคำน้อยที่อุดรการบวชที่ผมไปคุยที่วัดป่านาคำน้อยอ่ะก่อนจะบวชได้เนี่ยต้องมาอยู่วัดเป็นเดือนเพื่อแบบมาทำให้รู้วิถีชีวิตของพระป่าเลยว่าเขาทำอยู่กันยังไงแล้วก็จะได้แบบไม่เกิดการ culture shock ระหว่างโลกมนุษย์กับโลกพระเข้าใจปะแล้วเราไป culture shock ไหมเจอตุ๊กแกก็ช็อกแล้วทั่วทั้งบ้านเลยท่านบอกวิธีการไล่ตุ๊กแกเนี่ยวัดป่านาคำน้อยเป็นป่าจริงๆที่มีพื้นที่1,000 กว่าไร่กุฏิของพระแต่ละองค์อ่ะก็คือจะอยู่ในป่าแบบเรียลป่าที่แท้จริงอ่ะซึ่งแบบกลางคืนก็คือไม่มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะเพราะฉะนั้นพระทุกคนที่นั่นก็จะมีไฟฉายคาดหัวตอนเช้าเนี่ยเราก็จะไม่มีมือเราต้องถือผ้าอะไรเยอะแยะเพราะฉะนั้นไฟฉายคาดหัวเป็นสิ่งที่จำเป็นถ้าจะถวายที่วัดป่านาคำน้อยซึ่งตุ๊กแกท่านบอกว่าถ้าเจอตรงผนังใช่ไหมเราก็ต้องล่อด้วยไฟแมงก็จะมาที่ไฟแล้วตุ๊กแกก็จะตามออกมาแล้วก็จะออกจากห้องแล้วตุ๊กแกก็จะไปกินแมลงซึ่งเราก็จะบาดเราเป็นคนล่อ แต่ว่าอันนี้เรื่องจริงคือแบบเราไม่มีมือถือจริงเพราะที่นั่นน่ะคือต้องถือไปทุกอย่างอ่ะออกมาตี 3เพื่อให้ไปถึงตรงส่วนกลางของวัดอ่ะตอนตี 4เพื่อทำข้อวัดการทำข้อวัดให้การก่อนที่จะออกไปบิณฑบาตเราต้องกวาดใบไม้แห้งที่อยู่ลานวัดที่ใหญ่ๆทั้งหมดอ่ะให้เสร็จอ่ะซึ่งแบบก็จะไม่มีใครอู้เคยจะลืมสังฆติแต่ผมโชคดีผมได้กุฏิที่ใกล้ส่วนกลางที่สุดเดินไป15 นาทีแต่วันที่ 6-7 รู้ว่าจะกลับไม่อยากกลับแล้วโดนพระที่นั่นท่านก็บิ้วว่าอยู่ต่อเธออยู่ในแต่ผมต้องไปงานวิ่งของ GMMTV ครับใช่ยิ่งปากมันน้ำใจก็เลยไปไม่ได้ของผมไปบวชเนี่ยมันเป็นช่วงวันวิสาขบูชามันเป็นช่วงที่ประชาชนออกมาตักบาตรเยอะมากเราจะได้อาหารเยอะมากใช่ปะพอได้มาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้จัดหมวดหมู่ก็จะมีญาติโยมช่วยแกะเทใส่ถาดใหญ่ๆสูตรอาหารมี30 อย่างก็จะเป็นถาดใหญ่ๆอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บก็จะเดินไปต่อคิวหยิบถาดมาแล้วก็ตักแม่ใส่บาตรให้เพื่อนทุกคนโดยไม่มีใครมีสิทธิ์เลือกว่าจะกินอะไรหรือกินอะไรเท่าไหร่เลยจานนี้หมดปุ๊บไปเอาถาดใหม่มาแล้วก็เดินวนมาแล้วก็อีกแหมเพราะฉะนั้นในบาตรของแต่ละคนน่ะก็ทับถมกันไปเรื่อยเหมือนเศษซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมกันจนเป็นปุ๋ยอ่ะพอเรากินเสร็จเราก็จะเอาบาตรเราอ่ะที่กินเหลือๆเละๆอย่างนั้นไปให้เนนก็จะหยิบบาตรของเราอันนั้นอ่ะไปเทในคล้ายๆถาดตรงพื้นใหญ่ๆอ่ะเนนก็จะเอาบาตรมาคืนเราแล้วเราก็เอาบาตรไปล้างแต่ผมก็แอบยืนดูว่าเขาทิ้งทำอะไรปรากฏที่เขาเททิ้งอ่ะเด็กว่าก็มานั่งหนีกินกันน่ะแล้วคือเขาถือว่าอาหารนั้นเป็นอาหารแบบจากพระที่แบบปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยเพราะฉะนั้นน่ะเขารู้สึกเป็นบุญกับเขาที่ได้กินเลย
ตอนที่เราบวชเนรเนี่ยใครสอนเราแต่งจีวร พระอาจารย์ครับบวชกับพระอาจารย์ที่สอนที่สวนกุหลาบแล้วพอท่านพาไปบวชตอนนั้นก็มีไม่กี่รูปประมาณ10 รูปมั้งก็ท่านก็สอนให้อะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นจำไม่ได้เลยว่าใส่ยากใส่ง่ายเพราะจำได้ว่าตอนโตขนาดตอนโตยังต้องเรียนรู้แบบสักพักเลยทำไมตอนนั้นถึงใส่ได้วะลืมไปแล้วอ่ะ ตอนนี้คือขั้นตอนเป็น คือพอเราสวดขอคำขอเป็นเนรเป็นพระภิกษุสงฆ์เสร็จเนี่ยเราก็จะมาเปลี่ยนชุดตรงนี้เปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวกลับไปทำพิธีต่อครับผมสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับก็เนรอายุเท่าไหร่แล้วครับ9 ขวบให้บวชเร็วมากเลยก็คืออันนี้อยากให้บวชหรือน้องอยากบวชเองด้วยป่ะครับน้องอยากบวชเองเลยเหรอครับ จากกรุงเทพเลยครับ อ๋อแล้วทำไมถึงเลือกวันมาบวชวันเนี้ยครับ ญาติอยู่ที่นี่ อ๋อ อยู่แถวเชียงดาว เป็นไงบ้างครับพ่อรู้สึกไงบ้างที่น้องอยากบวชก็ดีใจ เพิ่มมากเลย อันแล้วคุณพ่อคุณแม่กลับกรุงเทพไหมครับหรือปล่อยให้น้องอยู่ที่นี่หรือว่าอยู่ด้วย กลับ อ๋อกลับเลย เคยบวชแล้วรอบหนึ่ง อ๋อนี่ครั้งที่2นะครับอนุโมทนาบุญด้วยครับอันนี้คือมีลูกหลานบวชใช่ไหมครับวันนี้ใช่ไหม เป็นหลานค่ะ เป็นหลานอ๋อ ค่ะลูกของอา แล้วอย่างนี้บวชกี่วันครับ ถ้าเป็นหลานนี่ก็บอกว่าจะบวชจาก15 วันเนี่ยค่ะ อ๋อ ไม่เคยมานี่เหรอคะ ครั้งแรกเลยครับ อ๋อ เรายิ มาน เลย ดีต้อนรับนะคะ ครับ ค่ะ อยากได้ชื่อภาษาไทยใหญ่ครับ ชื่อผมภาษาไทยว่าชื่อแปลว่าพระอาทิตย์ภาษาไทยใหญ่พระอาทิตย์ว่าไงครับ เดือน เดือน ค่ะ ผมชื่อตะวันนะครับก็เลยอยากได้ชื่อไทยใหญ่ภาษาพระอาทิตย์ก็คือเดือนใช่ไหม คือกลางวัน กังวัน ใช่ค่ะ อ๋อ ที่กลางวัน นี่ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมเอาไม่อะ เห็นไหมว่าพี่อันนี้พี่มาถ่ายให้ใครอะครับ ผมถ่ายวัดครับ อ๋อถ่ายของวัดใช่ไหมครับแล้วพี่มาถ่ายทุกปีเลยป่ะครับ ตั้งแต่รุ่นผมถ่ายรุ่น2ผมเคยมารุ่น2 อันนี้รุ่นอะไรแล้วค อั รั น บ นี้รุ่น13แล้ว โห ผมว่าเป็นผู้ฝึกมาอยู่กับเด็กตั้งแต่วันที่23ฝึกเกี่ยวกับระเบียบวินัย ให้เนนใช่ไหมค ถ้า รับ ถ้าวันนี้เป็นวันจริงเนี่ยพระพี่เลี้ยงจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะ อ๋อแล้วเขาที่นี่เขาบวชกันวันไหนหมายถึงว่าบวชกันกี่รอบอะครับ ปีละรอบเป็นภาคฤดูร้อนเหมือน อ๋อก็ เหมือนมากแต่เด็กเนี่ยไม่ใช่เด็กในเมืองนะ เป็นเด็กชายแดน อืม มาทุกปีเลย3 ปีเนี่ย อืมตอนนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้นก็คือเราเนี่ยได้มาที่เชียงใหม่เพื่อจะมาต่อไปห้องสอนตั้งแต่เช้าตรู่ถึงที่8 โมงแต่เนื่องจากไฟล์ดีเลย์เป็นบ่าย 3เราต้องอยู่ที่เชียงใหม่รอเราก็ได้ทำการรออย่างสุดความสามารถ และเมื่อเราถึงสนามบินเช็คอินของที่เชียงใหม่ด้วยการเร่งรีบกินข้าวจนท้องแทบแตกไฟล์ก็แคนเซิลลงครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์คิดจะทำไงต่อไปครับ กลับหัวก็ไม่ได้ จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง กลับตัวก็ไม่ได้ที่เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เรามีวิธีเลือกอยู่2 ทาง มีทางแรกคือนั่งรถตู้ไปที่แม่ฮ่องสอนในวันนี้เหลือทางที่สองคือไปฝางซึ่งจะมีประเพณีที่เราต้องการจะไป แต่เป็นแบบเพียงหยิบมือ แต่รถตู้แม่ฮ่องสอนนะ โค้งของแม่สอน ใช่แต่เคยไปแล้ว ซึ่งเฟยเป็นคนขับ แล้วเฟยบอกจะไม่มาอีกแล้วอ๋อชื่อทริปว่าลืมไปเลยว่าเคยกลัวโค้งคือจริงๆที่ต้องตั้งชื่อเพราะว่าเฟยบอกจะไม่มาอีกแล้ว คือใจคนที่ว่าคดแล้วคดยิ่งกว่าใจคนแต่เทปแรกก็คือตกเครื่อง ใส่สีอัปมงคลอะไรอย่าให้เห็นนะครับ ว่าสีกาลากินีของวันนี้มีอยู่ในตัวใครที่คนนั้นต้องจ่ายค่าลิฟต์มัน โอเคตารางอัปเดตคือการกินคือเหลืองและขาว อย่าให้เห็นนะครับ อย่าให้เห็นนะครับ แต่เทปแรกจำได้แม่นเลยกาลากินีคือดำแล้วใส่ดำไปตกเครื่องเลย
นี่ผ่านมาแล้ว 160กว่าโล เลย160กว่าโลครับ เตรเตรเฟสทั้ง 6 เราต้องรอดป้าแอวยอดขอบสุดแดนสยาม เมื่อออกเริ่มวิบากก็ติดตาม ทุกคนถามยามทุกข์ไม่ถอดใจ หน้าเปื้อนยิ้มทีมงานพาใจชื้น ทางโค้งยื่นตื่นหลับไฟป่าใหญ่ ไฟป่าโอ้ ความดันด้นทุ่มเทเกินกว่าใคร หน้าหลงไหลเพนีปอยสางรอง แกเขาก็งงเขาไม่รู้กันเขาไม่รู้จะไปไหนอ่ะ เราจะช่วยเหลือเขา เราจะไปคืนเรือนต่อจบไม่ได้ ได้ so you can go with usเรือทาง Thank you so much มิตรภาพระหว่างทางมันช่างสวยงามอย่างนี้เอง เราได้คุยกับเขา เขามาจากนิวซีแลนด์ครับ แล้วเขาก็มาตกเครื่องที่ประเทศไทย แล้วเขาก็ลืมของที่รถตู้เราเกือบแล้ว การมาจอยกันระหว่างเรากับฝรั่งที่กลับมาด้วยกันด้วย ใช่ อีกเรื่องหนึ่งสาวปริศนาที่ไม่มีโอกาสได้ถามถ่ายชื่อด้วยซ้ำเนี่ยสมัยนี้มันเป็นช่วงที่ท่องเที่ยวเฟื่องฟูใช่ไหมก็เป็นโอกาสให้คนนอกที่เข้ามาท่องเที่ยวประเพณีเนี้ยได้มาเจอกับคนนอกอื่นๆพอมาเจอกันก็เหมือนได้แลกเปลี่ยนความคิดกันทำไมถึงมาเห็นที่นี่ตรงนี้ดีมากเลยฝรั่งคนนั้นเขาเล่าให้ฟังด้วยซ้ำว่าเขาเคยมาประเพณีลอยกระทงที่ตากซึ่งเขาบอกมันสวยมากๆสิ่งที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำเหมือนเราได้เปิดโลกมากๆเลยมันคือเสน่ห์ของประเพณีเลยแหละก่อนอื่นที่จะมีชุดใส่ผมอยากถามหรือว่าแม่ฮ่องสอนมีประชากรกี่คนช่างโลกล้างขนาดนี้ เรามาถึงเวลา ถึงจะดึกแค่ไหนครับที่พนักงานต้อนรับก็ยังทำงานอยู่เลยพี่ครับที่ไหนจะเข้ากับผมมาเรื่องนี้หวาน นี่เป็นชุดต่อ พรุ่งนี้เป็นวันพุธอ่ะ4 โมงคลจ้ะเช็คได้เลย ผมไม่ได้เชื่อขนาดนั้น เหลืองส้มทอง นั่นอันนี้ไหม ผมไม่ได้เชื่อขนาดนั้นนะอันนี้ก็เป็นพระวะอันไหนนี้ปะและรายการเตะเตะขอขึ้นกำไรสู่กวีหรือสมองที่แต่งโครงแต่งกลอนมาฝากพวกเรา เราก็จะซื้อเสื้อของชาวไทยใหญ่ให้1ตัวครับ อันนี้เหรอ จะเล็กไปไหมนี่แล้วสีที่ผมเลือกก็คือ สีกะปิ เปิ้ลตื่นไปบ้านของเจ้าภาพในงานบวชครั้งนี้ ซึ่งเป็นศูนย์รวมที่จะให้ลูกแก้วทุกคนนะครับ มารวมกันที่นี่เพื่อเริ่มออกสตาร์ทที่เดียวกัน แล้วก็แต่งตัวแต่งอะไรที่นี่เพราะอย่างที่คนที่เป็นผู้ปกครองบอกว่า แต่ละคนก็มีฐานะไม่เท่ากันเนอะเพราะฉะนั้นการบวชแต่ละทีอาจจะใช้เงินเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเจ้าภาพในแต่ละครั้งเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกันปอยสั่งรองไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำเคยได้ยินคำว่าบวชลูกแก้วแต่ว่าเข้าใจว่าเป็นการบวชแล้วมันมีลูกแก้วแบบคริสตัลมาร์เบิลเราเอาไปทำอะไรพิธีกรรมอะไรสักอย่างเป็นการบวชนั้นแต่ว่าจริงๆลูกแก้วเขาหมายถึงนาคเด็กที่จะบวชเขาเรียกว่าลูกแก้วมันจะมีประมาณ3 วันแรกนะหลังจากที่โกงผมเนาะมันก็จะเป็นวันรับสั่งรองคือเอาสั่งรองไปแต่งตัวที่วัดแต่เช้าวันที่2นี่มันก็จะเป็นฟรีสไตล์เอาสั่งรองนะไปเยี่ยมญาติแต่ละบ้านไปขอพรไปมัดมืออะไรเงี้ยค่ะแล้ววันที่3ก็คือจะแห่เครื่องทายทานเนี่ยไปวัดเพื่อที่จะเอาสั่งรองเนี่ยเหมือนก็ไปถวายตัวแล้วคราวนี้ก็จะทำพิธีบวชละ ชื่ออะไร อภิชาติครับ ตื่นกี่โมงครับวันนี้ ที่สี่ครับ ใครแต่งหน้าให้ครับ ญาติครับ นะ นี่อันนี้อยากบวชเองหรือว่าพ่อแม่ให้บวชครับ จะบวชเองครับ โอ้ยทำไมถึงอยากบวชเองอ่ะ เพราะว่าจะได้รู้ความรู้ในวัดครับ คิดได้ตั้งแต่9 ขวบสุดยอดจริง ครับผมไปทำอะไร ๆยังไม่เกิดเลย9 ขวบเอาเกิดแล้วโอเคแล้วเรามีเพื่อนเราทั้งหมด5 คนเป็นเพื่อนที่สนิทบ้างไม่สนิทบ้างคนแรกก็คืออภิชาติเป็นเพื่อนที่ไม่ค่อยสนิทเพราะว่าเขาไม่ทันใจเราเป็นคนพูดเร็วแต่เขาตอบช้ามากเป็นเพื่อนที่รู้จักกันแต่ไม่ได้สนิทมาก
คนต่อไปที่เรารู้จักก็คือปัตตภีก็งงๆอ่ะปัตตภีเราก็ไม่สนิทคนละสไตล์กันอ่ะแต่ก็รู้จักกันไว้คนที่ 3 คือปีใหม่คนนี้เนี่ยเขาดูโตกว่าเราอีกเขาบวชมาเมื่อตอนป .4 ตอนนี้เขาป .6 ขึ้นม .1 มั้งที่เราเห็นคือปีใหม่ที่เราถามมาปีใหม่จะบวชครั้งนี้คือเป็นการบวช1 ปีเป็นการบวชเรียนด้วยอันนี้คุณพ่อแม่แต่งให้เองเลยใช่ไหมครับ ก็ถ้าเป็นทางของใครของมัน อ๋อคือแต่ละคนต่างคิดเองเลยใช่ไหมอ๋อนี่น้องชื่ออะไรครับเตชินเฮ้ยพี่ชื่อเตเฉยๆยังไม่ชิน ดูแลมากี่คนแล้ว 30 กว่าปีแล้ว โหส่วนใหญ่หลักๆต้องทำแต่งหน้าให้แต่งตัวให้ขี่คอใช่ไหมครับ เขาไม่ขี่ ก็คือเป็นสไตลิสต์กับเมคอัพอาร์ติสต์เตชินเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์รีวิวนะนี่นะครับ อันนี้เป็นธนาคารอันนี้เป็นไม้ที่อยู่มาเป็นต้นนี้50 กว่าปีละต้นที่มาทำนี้นี่ถ้าจะสมัครเป็นตะแปรบ้างนะครับเขาจะต้องทำไงครับก็มีคนมาจ้างเลยใช่ไหมครับเราก็ต้องแบบมี ไม่เขาไม่ใช่สินจ้าง อ๋อ มาแบบนี้เป็นสินจ้างไม่ได้ อ๋อชื่ออะไรครับอะไรนะครับตาต้าโอ้ตาต้าเครื่องหัวใหญ่มากเลยอะหนักเปล่าก็ถ่ายรูปหน่อยนะตาต้า ถ่ายรูปนะเอามือลงลูกเอามือลงตาต้ายิ้มหน่อยนี่บวชแต่อะไรนะ ผมไม่บวชแต่เพื่อนผมให้บวชครับ อ๋อบวชเพื่อเพื่อนปกติเขาไม่บวชเพื่อพ่อแม่เพื่อนนี่บวชเพื่อเพื่อนเตชินเราเป็นคนชวนตาต้าบวชเหรอบุญหนักมากอันนี้เป็นบุญหนักอันดับต้นๆเคยไหมเคยบวชเพื่อนไหมเผิงโยเนี่ยเคยบวชเพื่อเผิงโยไหม แต่เราบวชเนี่ยแม่เพิงโยมางานเรานะเพิงโยยังไม่มาเลยอยู่ที่ทักไลน์มาแม่เห็นในอินสตาแกรมเห็นข่าวลูกเพื่อนบวชไฟหน่อยแล้วมุกประจำตัวของแม่ออฟเนี่ยจะเป็นคนที่เวลาไปไหนงานอะไรเงี้ยจะชอบตามไปแล้วพอโดนเจอโดนตรวจพบอ่ะแม่บังเอิญมาทำธุระแถวนี้พอดี ชวนพี่บวชบ้างดิ ตอนรับบวชไม่ได้ อ้าวไม่ได้แล้วเหรอต้องกี่ขวบถึงจะบวชได้อ๋อจะเป็นขวบ บวชก็ได้ขนาดพี่ปีใหม่ยังบวชได้ เออ แกบวชไม่ได้แล้ว พี่เพิ่ง15เอง แกแล้ว 15แกแล้วเหรอเราเป็นเพื่อนสนิทกันเลยปะใช่ปะอยู่โรงเรียนเดียวกันเลยเหรอเดี๋ยวจะพักตาต้าออกจากโรงเรียนเก่าเพราะว่าเตชินบังคับให้ไม่ย้ายมาอยู่โรงเรียนเดียวกัน ไม่ได้ครับแต่ว่าอยากให้เป็นอาจารย์ อยากให้ตาต้ามีบุญโหย บุญพี่มีแล้ว เฮ้ย อยากให้มีบุญเยอะๆจะได้เป็นเจ้าอาวาส จะได้เป็นเจ้าเอาทีม อายุเยอะกว่าเจชิ7 ปีผม8 ปี แล้วใครจะได้เป็นเจ้าวาดก่อนก็ต้องเป็นตาต้าถูกปะใช่ แล้วปีหน้าคิดว่าจะบวชอีกไหมตาต้า ปีหน้าบวชอีกผมจะบวชจนแก่ โอ้ยดี จะบอกให้นะต้าเราจะบวชถึงอะไร โอ้พอมาถึงอีกคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าในห้องเราก็จะสนิทกับ2 คนนี้ ก็คือ เตชินกับตาต้าซึ่ง2 คนนี้เนี่ยเด็กเตชินเนี่ยจะบวชแต่เด็กเตชินไม่มีเพื่อน ก็เลยไปชวนตาต้ามาบวชด้วย แล้วเขาก็จะเป็นเจ้าอาวาสแล้วเขาก็ไม่ยอมกันเพราะมีความเถียงกันแบบหน้านิ่งๆจะบวชจนถึงเมื่อไหร่เนอะเหรอจนตาย ถ้าสั่งลองขี่นี่เขาเรียกม้า ม้าครับ ถ้าแต่งหน้าสั่งลองนี่เรียกว่าตะแปร อ๋ออันนี้เรียกว่าม้าใช่ไหมครับเตชินนี่เป็นม้ารุ่นใหม่นะบินแล้ว ตาต้าพี่ใหม่เท่าไหร่อ่ะพูดจริงปะเนี่ยนี่เขาเปลี่ยนกะกันทุกกี่นาทีพี่เขาเปลี่ยนกะกันทุกกี่นาทีใช่ตอนเนี้ย2 สัปกะแป๊บนึงได้ปะนี่คือเทคโนโลยีการสลับกะ
ถ้าสลับไม่ดีอาจจะเป็นกระสือได้คอหลุดไปเลย แสงกระสือโอ้ไม่ทีวันนี้ได้ลองมาเป็นม้าตอนแรกจะลองเป็นตะแปรแต่เขากลัวทำหน้าเขาพังก็เลยเป็นม้าแทนคนที่ผมแบกคือน้องปีใหม่น้ำหนักประมาณ38กิโลขนาดยืนประมาณไม่ถึง10 นาทีประมาณแบบไม่เท่าไหร่เองอะปวดหลังแล้วอะมันปวดมันเมื่อยจริงๆแต่ชินมีอะไรติดฟันปะ เยอะปะควรเอามือเอาออกหรือไปแปรงฟันเดียวกัน ไปแปรงฟันไปกินอะไรมาต้องแปรงฟันแล้วก็ให้มาฟันไม่กิน มาแบบ ได้เดี๋ยวจัดทางก่อนตอนนี้นะครับสถานะของสางรองเนี่ยก็เหมือนสมมุติเทวดาเพราะว่าเขาจะห้ามโดนพื้นเลยตอนนี้แบบต้องมีม้าแบกตลอดเขาบอกว่าการที่แห่ในงานบวชเนี่ยใช้ม้าเพราะว่าเปรียบเหมือนม้าเนี่ยเป็นม้ากันทกะของพระพุทธองค์นะครับที่เป็นม้าที่นำพระพุทธเจ้าเนี่ยออกไปบวชวันที่พระเจ้าตัดสินใจออกบวชซึ่งม้ากันทกะเนี่ยเป็นสหชาติกับพระพุทธเจ้าด้วยเห็นไหมครับที่ผมบอกว่าเป็นสมมุติเทวดาเนี่ยไม่ได้มีแค่การขี่ม้าหรือการขี่หลังคนแต่ว่าการกางฉัตรกางล่มทองเพื่อไม่ให้โดนแดดไม่ให้โดนอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการเป็นสมมุติเทวดาเหมือนกันคนจริงก็ไม่จับเหมือนขับปล่อยพวงมาลัยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง เอชินเปลี่ยนกี่ทีละ15 ทีดูดิผมชอบการเต้นของปีใหม่อ่ะปีใหม่คือไม่ได้เต้นมั่วๆเขาเต้นแบบนิยามของเขาว่าน้อยแต่มากอ่ะม้าก็เซียนอ่ะม้าปีใหม่ก็เซียนอ่ะก็เหมือนดีใจแล้วที่เขาอยากดีใจแบบภูมิใจแทนเขาแล้วมันก็อยากเห็นเขาตอนเขาเป็นสามเณรแล้วอ่ะเพราะว่าเขาพูดประโยคที่บอกว่าเขาบวชเพื่อเพื่อนผมก็เลยอินถึงความเป็นเพื่อนของเขาไปด้วยขอโป้ยใส่ผมด้วยได้ไหมครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาดักรอเพื่อนของเราที่กำลังจะเข้าพิธีอุปสมบทเป็นสามเณรครับผมดีใจแทนครับปลื้มปิ่มอิ่มบุญไปด้วยครับเตชินและนี่คือเงินที่ผมจะนำไปตั้งตัวตอนผมอยู่กรุงเทพไม่นี่คือเหรียญที่เขาโปรยกันตอนที่บวชแล้วเขาก็ตั้งใจทำอยากได้ตะวันอยากได้ตะวันอ่ะ
ที่เชียงใหม่ที่เราไปมาเป็นการบวชเนนธรรมดาเหมือนบวชฤดูร้อนทั่วไปอ่ะแต่ก็จะมีบวชเสร็จก็จะมีกิมมิคตรงที่เขาจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็ถือบาตรถืออะไรแล้วก็เรียงกันลงมาเยอะๆเหมือนลงมาโปรดพ่อแม่ที่อยู่ข้างล่างเหมือนตอบแทนคุณพ่อแม่ทำให้พ่อแม่ได้บุญได้เกาะใช้ผ้าเหลืองอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เตชอบในประเพณีนี้ ชอบความร่วมมือร่วมใจคือที่ผมถามว่าที่เป็นตาแปรเขาจ้างเท่าไหร่เขาบอกอุ้ยงานบุญเขาไม่พูดเรื่องนี้กันอาจจะให้เป็นสินน้ำใจอะไรก็แล้วแต่เขาไม่ได้มาเพื่อหวังเงินเป็นหลักคือเขามาช่วยเหลือกันจริงๆดีใจกับเขาไปด้วยอนุโมทนาบุญกับเขาไปด้วยลูกหลานคนนี้ก็จะบวชเหมือนกับทำความดีแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันเลยแต่เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็คือการได้เจอเรื่องที่ไม่คาดหวังและผ่านไปได้อย่างลงตัววันนี้เนี่ยก็คงยังมีฝุ่นอยู่ที่แม่ฮ่องสอนที่เช็คตอนเช้าเนี่ยคือประมาณ251ป่ะมาดูกันว่าเครื่องจะขึ้นพาพวกผมกลับไปที่กรุงเทพได้หรือเปล่าเพราะพรุ่งนี้มีทำงานตอน6 โมงเช้าด้วยแต่ว่าผมมีท่าไม้ตายใหม่แล้วเราก็ต้องแกล้งทำไมไม่ได้อยากกลับมากเราจะได้กลับแต่ถ้าเราแบบอยากกลับมากๆเราจะชอบโดนแกล้งไม่ให้กลับที่นี่ก็อากาศน่าอยู่เหมือนกันนะขอขอบคุณสายการบินนกแอร์ รองเท้าของเราส้นสึกพอดีเลยอันนี้ใช่เคยคิดจินตนาการว่าแบบเราอยากล่อจับโจรในการที่เราวางของไว้แล้วก็นั่งมองอยู่ไกลๆแล้วก็จับเขานี่เคยคิดจริงๆเพราะอยากรู้ว่าคนเรามันจะไม่มีฮิริโอตปปะหรือความละอายและเกรงกลัวต่อบาปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ